ต่อชูเสื้อรายงานล่าสุดการท่าเรือเตรียมคว้าตัวแฮเบอร์ตี้ค่าตัวสถิติไทยลีกกระแสยังคงมาแรงต่อเนื่องสำหรับดิวแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสหลังจากก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทีมการท่าเรือ FC ของมาดามแป้งเตรียมที่จะคว้าตัวแข้งตัวเก่งหมายเลข 7จากเมืองทองเสริมทัพล่าแชมป์ไทยลีกฤดูกาลหน้าพร้อมกับลุยถ้วยเอเชียล่าสุดมีแหล่งข่าวรายงานว่าข่าวลือดังกล่าวคือเรื่องจริงการท่าเรือ FC เตรียมทุ่มคว้าตัวแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดด้วยค่าตัวเป็นสถิติไทยลีกคาดว่าดีลนี้ทุ่มค่าเหนื่อยสูงถึง2 ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียวและรายงานระบุว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสุดท้ายก่อนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการคาดว่าจะมีความชัดเจนขึ้นในช่วงหลังวันที่ 10 ธันวาคมอย่างแน่นอนทั้งนี้ต้องมาลุ้นว่าหากดีลดังกล่าวเกิดขึ้นสำเร็จจริงใครกันจะเข้ามาทำหน้าที่แทนแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสบนถิ่น SCG Stadium ในฤดูกาลหน้าสำหรับแฮเบอร์ตี้สร้างชื่อกับราชบุรีมิตรผลในปี 2014-2016 ก่อนจะตัดสินใจย้ายไปอยู่กับอัลชาบับในซาอุดิอาระเบียก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนับตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปัจจุบัน